สวัสดีครับทุกคน Hello everybody สวัสดีตอนบ่ายครับทุกคน Welcome to the Bangkok Christian Church again ยินดีต้อนรับสู่คริสตจักรคริสต์กรุงเทพWell, first of all, I'd like to welcome my family here, my sisters, for the first time they come to visit us. อยากต้อนรับครอบครัวผมนะครับพี่สาวนะครับแล้วก็ Pastor, หลานนะฮะ nephew, yes, cousin. Welcome. ก็ขอต้อนรับนะครับ And my auntie from Canada. แล้วก็รวมทั้งคุณน้าของผมด้วยที่มาจากที่แคนาดา Yeah. So today, before we preach the word, ก็วันนี้ก่อนที่ผมจะเทศน์พระธรรมของพระเจ้า I want to share a video of remembrance of Kenneth. ผมอยากมีโอกาสให้ดูวิดีโอที่เป็นการจดจำ I know we talk about Kenneth every week, right? ผมรู้ว่าเราก็พูดถึงที่เคนเนตทุกอาทิตย์ But Kenneth's life has a great impact on every one of us. แต่ชีวิตของเคนเนตก็มีผลกระทบกับพวกเราทุกๆคน And we have a video to remember him. แล้วก็มีวิดีโอ I ที่ want to จะ share that ระลึก before ถึ we งเขา share the lesson. Because the lesson today, we will talk about what would Kenneth say to us today. ก่อนที่จะฟังบทเรียนด้วยกันนะครับเพราะบทเรียนวันนี้จะพูดถึงว่าถ้าเป็นพี่เคนเนตเขาจะพูดว่าอะไร Okay, let's watch it. ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญมันมีค่าแค่ไหนฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามมันมีค่าเท่าไรไม่เคยรู้เวลาที่
songs about remembering someone. ก็เพลงที่เราได้ยินก็คือเป็นการเนื้อเพลงคือหมายถึงการระลึกถึงใครสัก We คน don't know how much we miss somebody until they left us. เราจะไม่รู้ว่าเราคิดถึงเขามากขนาดไหนจนกระทั่งที่เขาจากเราไป But when they're with us, sometimes we take each other for granted. แต่บางครั้งเวลาที่เราอยู่ด้วยกันกับเขาเราก็ไม่ได้คิดถึงคุณค่าของเขา I always joke about Kenneth when he was around. ผมจะพูดตลกเกี่ยวกับพี่เคนเนตเสมอเวลาที่เขาอยู่ I always joke how bad his Thai is. ผมก็จะล้อเขาว่าภาษาไทยเขา เห็นไม่เห็น แย่ขนาดไหน Or about the turkey. I don't know even how to say turkey. ไก่กวง ไก่กวาง ไก่กวง หรือว่าเขาพูดคำว่าไก่งวงเป็นไก่กวง ไก่กวาง But I make joke about him, his Thai. ผมล้อเขาเกี่ยวกับภาษาไทยที่เขาพูด But I did not realize my Thai is also as bad as his. แต่ผมก็ไม่รู้เลยว่าจริงๆภาษาไทยผมก็แย่พอๆกับเขา My whole life I grew up in Thailand. ชีวิตผมโตในเมืองไทย I call soup หล่อไม้ ผมเรียกซุปหล่อไม้ ส้มตำ right? soup หล่อไม้ My whole life คือทั้งชีวิตผมเรียกว่าซุปหล่อไม้ until I marry a Thai wife. จนกระทั่งที่ผมแต่งงานกับสาวไทย ไม่ใช่ซุปหล่อไม้ซุปหน่อไม้ ภรรยาก็บอกไม่ใช่ซุปหล่อไม้แต่ว่าเป็นซุปหน่อไม้ Same thing with Kenneth. เช่นเดียวกันกับเคนเนต Sometimes I feel like I get sometimes irritated with his bad habits. บางทีผมก็รู้สึกรำคาญเขากับนิสัยที่บางอย่างของเขา But I think he's also irritated by my bad habit too. ผมก็คิดว่าเขาก็รำคาญผมกับบางนิสัยของผม But when we have a memorial about Kenneth after he passed away, แต่หลังจากที่เคนเนตเขาเสียชีวิตไปเราก็มีช่วงเวลาที่เราระลึกถึงเขา I know Kenneth is a great guy, good guy. ผมรู้ว่าเคนเนตเป็นคนที่ยอดเยี่ยม But I did not realize how awesome he is แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมาก until he passed away. จนกระทั่งเขาจากเราไป Until I talked to so many people. จนกระทั่งผมคุยกับห So ลาย many ๆคน people share about so many amazing things what he did. หลายคนมีโอกาสที่ได้เล่าถึงเรื่องราวที่น่าทึ่งที่เคนเนตได้ท And let me remind of us too. ำแล้วก็ทำให้ผมจดจำเขาได้ Sometimes we also get irritated with one another on a weekly basis. และอย่างบางทีเนี่ยเราก็ทำให้กันและกันรำคาญในแต่ We ละ all have bad habits. เราก็มีนิสัยที่ไม่ดี How we eat ว่า may not be the same as how you eat. เราทานอาหารอาจจะไม่ได้เหมือนกับที่คนอื่นทาน Somebody eat very loudly means very good. บางคนอาจจะทานอาหารเสียงดังมากหมายความว่าอาหารอร่อยมาก Somebody eat very loudly may be so irritating. แต่บางทีคนที่ทานอาหารเสียงดังก็ทำให้คนอื่นรำคาญ But we let a lot of things in our life get on our way. เราก็ให้หลาย ๆ อย่างเนี่ยมาเป็นอุปสรรค And we end up looking at each other's weakness a lot of times. แล้วหลายครั้งเราก็มองดูจุดอ่อนของ And we forget เรา about actually each of us has so many good things in our life. แล้วเราลืมไปว่าจริง ๆ เราแต่ละคนเนี่ยมีสิ่งที่ดี ๆ หลายอย่างในชี We วิต have ของเรา so many things we can appreciate one another. เรามีหลายอย่างที่เราจะซาบซึ้งกันและกันได้ But sometimes we forget. We see the little weakness and we talk about that more, think about that more than the good things that we do for แต่ one หลายครั้งเนี่ย another. เราก็จะคิดถึงในจุดอ่อนแอข้อผิดพลาดต่างๆ มากกว่าสิ่งดีๆที่เรา So ฉะนั้นวันนี้ we don't want to wait until we pass away, each of us, and to say good things about each other, right? เราก็ไม่อยากจะรอให้เราจากกันไปแล้วก็ค่อยมาพูดถึงสิ่งดีๆต่อ So ไป I want to take a 3 minutes fellowship break คือผมอยากจะให้เรามีเวลาสัก3 นาที to talk to say someone you appreciate that person. ที่จะคุย Maybe กับ just around your area, just say something you appreciate that person. คุยกับใครก็ได้ที่อยู่ในห้องนี้ที่บอกเขาว่าคุณทราบซึ้งไปยังไงบ้างอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีเกี่ยวกับ Okay, เขา just something you appreciate that person หรือสิ่งที่คุณทราบซึ้งเกี่ยวกับเขา and each other. แล้วก็กันและกัน Okay, we have 3 minutes break and we just share something we appreciate เรา one มี another. 3 นาทีนะครับที่เราจะพักแล้วก็ให้กำลังใจกัน Okay. Well, anyway, about a few weeks ago, and in August 1, a midweek service, in a singles midweek service. ก็ในเมื่อหลายอาทิตย์ที่แล้วนะประมาณวันที่ 1 สิงหาตอนนั้นที่เรามีนมัสการกลางสัปดาห์สำหรับคนโสด Actually, Kenneth was supposed to preach the word on that day. จริงๆแล้วเคนเนตควรจะเป็นคนที่เทศในวันนั้น But of course, he passed away. แต่เขาเสียชีวิตซะก่อน
So we had a devotional in the singles devotional. แล้วเราก็มี devotional ด้วยกันสำหรับคนโส We ด asked the singles, say, if everyone knows Kenneth, if you are Kenneth, what would Kenneth preach to you? เราก็ถามว่า To us. คุณรู้จักเคนเนตอย่างดีแล้วก็ถ้าเป็นเคนเนตที่เขาขึ้นมาพูดเนี่ยคิดว่าเขาจะพูดเรื่องอะไร And so this is what they responded. That this is the group of the singles sharing. แล้วอันนี้เป็นกลุ่มของคนโสดที่เขามีโอกาสที่ได้เล่าให้ฟังว่าเขาคิดว่าเคนเนต Kenneth would say, love one another. เขาบอกว่าเคนเนตคงจะบอกว่ารักซึ่งกันและกัน Be humble to each other. ถ่อมใจต่อกันและกัน Repent. กลับใจใหม่ Rejoice always. แล้วก็ชื่นชมยินดีอยู่เสมอ Be on time at church. แล้วก็มาบอกให้ตรงเวลา That one is P. Kenneth, right? ก็เคนเนตเขาจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ Fear God. ให้ยำเกรงพระเจ้า Repent of your pride. กลับใจใหม่จากความจริงให้ถ่อมใจ Repent. กลับใจใหม่ Take God seriously. ให้จริงจังกับพระเจ้า Life is short. ชีวิตนั้นสั้น Walking close to God. ให้เดินใกล้ชิดกับพ Trust ระ in เจ้า God. ไว้วางใจพระองค์ And God will give you the desires of your heart. แล้วพระเจ้าก็จะประทานตามใจที่คุณปรารถนา Do not let anyone look down on you, but set an example in your life. อย่าให้ใครดูถูกคุณแต่ว่าให้คุณเป็นแบบอย่างให้กับผู้อื่น Put God number one in your life. ให้พระเจ้ามาเป็นอันดับหนึ่ง Put priority right. แล้วก็จัดลำดับความสำคัญให้ถูกต้อง That Jesus is number one. First. พระเยซูคริสต์เป็นอันดับหนึ่ง And then secondly, others. สิ่งต่างๆเป็นลำดับรอง And then yourself last. แล้วก็ตัวคุณเป็นลำดับสุดท้าย Seek first His kingdom. แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า God is number one. พระเจ้าเป็นอันดับหนึ่ง Serve God. รับใช้พระ Do เจ้า not build worldly wealth, but build spiritual wealth. อย่าสร้างความมั่งคั่งทางโลกนี้แต่ว่าสร้างความมั่งคั่งด้านจิตวิญญาณ These are the things that everyone else was sharing that day, that evening. ในเย็นวันนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่แต่ละคนได้มีโอกาสได้เล่าให้ฟัง And believe it or not, แล้วคุณเชื่อหรือเปล่าว่า by schedule, โดยจัดตามตาราง today Kenneth was supposed to preach today. คือวันนี้จริงๆแล้วเคนเนตจะเป็นคนที่เทศ So my question is, และคำถามของผมก็คือว่า what would Kenneth say to us today? ถ้าเคนเนตเทศวันนี้เขาจะบอกอะไรกับเรา What would Kenneth preach to us today? เขาจะเทศเรื่องอะไรในวันนี้ And I thought of one parable in the Bible. แล้วผมพบคำอุปมาในไบเบิล It's about the rich man and Lazarus. เป็นเรื่องของชายที่เป็นเศรษฐีกับลาซารัส So today we want to look at that, but we want to define what the parable means first. ก่อนอื่นเราอยากจะทำความเข้าใจว่าอุปมานี่หมายความว่าอย่างไร Okay. What is a parable? คำว่าอุปมาเนี่ยหมายความว่า Jesus อย่างไร used parable a lot in His teaching. พระเยซูคริสต์ใช้คำอุปมาอย่างมากในการสอนของพระอง And ค์ the definition of parable is a simple story used to illustrate a moral or spiritual lesson as told by Jesus in the Gospels. ความหมายของคำอุปมาก็คือว่าเป็นเรื่องที่เรียบง่ายใช้อธิบายบทเรียนเกี่ยวกับศีลธรรมหรือทางจิตวิญญาณตามที่พระเยซูคริสต์ได้บอกไว้ So before we read into Luke chapter 16, ก่อนที่เราจะดูในข้อพระคัมภีร์ในลูกาบทที่ verse 19 to 31. 16 ข้อที่ 19 ถึงข้อที่ Before we read about this parable, 31 ก่อนที่เราจะอ่านคำอุปมานี้ I want to look at the context of what is this parable speaking to. ผมอยากจะให้เราดูถึงข้อคำเกี่ยวเนื่องในการที่เราพูดถึงอุปมานี้ Who is Jesus addressing to? ว่าพระเยซูคริสต์พูดกับใคร In what context? Let's look in Luke chapter 16, verse 1 first. ในลูกาบทที่ 16 ข้อที่ Jesus was talking to who? Verse 1. He told His disciples. 1 ในข้อที่ 1 คือพระเยซูคริสต์พูดกับใครก็คือพูดกับสาวกของพระองค์ So Jesus is talking to the Christians. พระเยซูคริสต์พูดกับคนที่เป็นคริสเตียน And then He talked another parable. แล้วก็พูดถึงอุปมาให้เขา And ฟัง then another parable. แล้วก็มีอุปมาอีก And then in verse 14 and 15, guess who else is in the audience? แล้วก็ในข้อที่ 14 เนี่ยใครที่อยู่ในกลุ่มผู้ฟังตอนนั้น It's the Pharisees คือพวกฟาริสี who love money. คนที่รับเงินทอง Heard all this and were sneering at Jesus. And He said to them, you are the ones who justify yourself in the eyes of others, but God knows your heart. What people value highly is detestable in God's sight.
That's what Jesus told him. เยซูบอกเขาบอกว่าพวกฟาริสีที่เห็นแก่เงินเมื่อได้ยินคำเหล่านั้นแล้วจึงย่อเย้ยพระองค์แต่พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าพวกท่านทำทีดูเป็นคนชอบธรรมต่อหน้ามนุษย์แต่พระเจ้าทรงทราบจิตใจของท่านเพราะว่าสิ่งที่มีคุณค่าสูงในหมู่มนุษย์ก็เป็นที่เกลียดชังในสายพระเนตรของพระเจ้า So the audience is the Christians, ผู้ที่ฟังในตอนนั้นเนี่ยคือกลุ่มคริสเตียน the general disciples, เป็นสาวกทั่ว and ไป the Pharisees, แล้วก็กลุ่มฟาริสี who also believe in Jesus, ซึ่งเขาก็เชื่อในพระเยซูเหมือน who กัน love to go to church, listen to Jesus preaching. เขาชอบที่ไปโบสถ์ไปฟังพระเยซูเทศน์ They were there when Jesus preached. เขาก็อยู่ที่นั่น You ตอนที่ realize that everywhere Jesus preached, Jesus teach, the Pharisees always there. คือแต่ละที่ที่พระเยซูคริสต์สอนเนี่ยฟาริสีก็จะตามไปฟัง They love Jesus' teaching, เขาชอบฟังคำสอนพ but ระ they เยซู don't believe. แต่เขาไม่ได้เชื่อ They disobey. They don't obey. เขาไม่ได้เชื่อฟัง And they justify themselves แล้วเขาก็มีข้ออ้างของตัวเขาเอง by their way, ในวิธีของเขาเอง not God's way, ไม่ใช่ทางของพระเจ้า their way. ทางของเขาเอง I think this is the right way เขาคิดว่านี่เป็นทาง because they are quite religious people. เพราะเขาเป็นคนที่เคร่งศาสนา Okay, these are the audience that Jesus is talking to. อันนี้เป็นกลุ่มคนที่พระเยซูคริสต์ได้ And this พูด is the parable we're going to study in Luke chapter 16, แล้วในลูกาบทที่ 16 เป็น verse ข้อที่เราจะ 19 to 31. ได้ดูด้วยกันในข้อที่ Okay, 19 this ข้อ is ที่ a 30 parable. อันนี้เป็นคำอุป So มา some people read this and take this literally. คือบางคนอ่านแล้วก็แบบไม่ได้แปลความหมายเลยคือฟังแบบตรง It's a parable. So it's a story that Jesus used as an example to teach us a moral lesson. ๆคือพระเยซูคริสต์ใช้คำอุปมานี้เพื่อที่จะสอนทางด้านศีลธรรมให้กับผู้คน Okay. To save time, we're going to read in Thai. And for those who read English, can you read by yourself? In Luke chapter 16, verse 19 to 31. เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับ ก็เราจะอ่านภาษาไทยถ้าท่านใดที่อ่านภาษาอังกฤษก็อ่านด้วยตัวเองได้ 19 to 31. ในบทที่ 16 ลูกา 16 19ถึง31 ยังมีเศรษฐีคนหนึ่งนุ่งห่มผ้าสีม่วงและผ้าป่านเนื้อละเอียดรับประทานอาหารอย่างปราณีตทุกๆวัน และมีคนขอทานคนหนึ่งชื่อลาซารัสเป็นแผลทั้งตัวนอนอยู่ที่ประตูรั้วบ้านของเศรษฐีและเขาใคร่จะกินเศษอาหารที่ตกจากโต๊ะของเศรษฐีนั้นเมื่อสุนัขก็มาเลียแผลของเขาอยู่มาคนขอทานนั้นตายและเหล่าผู้สวรรค์ได้นำเขาไปไว้ที่อกของอับราฮัมฝ่ายเศรษฐีนั้นก็ตายด้วยและเขาก็ฝังไว้แล้วเมื่ออยู่ในนรกเป็นทุกข์ทรมานยิ่งนักเศรษฐีนั้นจึงแหงนดูเห็นอับราฮัมอยู่แต่ไกลและลาซารัสอยู่ที่อกของท่านเศรษฐีจึงร้องว่าอับราฮัมบิดาเจ้าข้าขอเอ็นดูข้าพเจ้าเถิดขอให้ลาซารัสมาเพื่อจะเอาปลายนิ้วจุ่มน้ำมาแตะลิ้นของข้าพเจ้าให้เย็นด้วยว่าข้าพเจ้ารำทุกข์ทรมานอยู่ในเปลวไฟนี้แต่อับราฮัมตอบว่าลูกเอ๋ยเจ้าจงระลึกว่าเมื่อเจ้ายังมีชีวิตอยู่เจ้าได้ของดีสำหรับตัวและลาซารัสได้ของเลวแต่เดี๋ยวนี้เขาได้รับการเล้าโลมแต่เจ้าได้รับความทุกข์ทรมานนอกจากนั้นระหว่างเรากับพวกเจ้ามีเหวใหญ่ตั้งขวางอยู่เพื่อว่าผู้ใดปรารถนาจะข้ามไปที่นี่ถึงเจ้าก็ไม่ได้หรือถ้าจะข้ามจากที่นั่นมาถึงเราก็ไม่ได้เศรษฐีนั้นจึงว่าบิดาเจ้าข้าถ้าอย่างนั้นขอท่านให้ลาซารัสไปยังบ้านบิดาของข้าพเจ้าเพราะว่าข้าพเจ้ามีพี่น้อง5 คนให้ลาซารัสเป็นพยานแก่เขาเพื่อไม่ให้เขามาถึงที่ทรมานนี้แต่อับราฮัมตอบเขาว่าเขามีโมเสสและพวกศาสดาพยากรณ์นั้นแล้วให้เขาฟังคนเหล่านั้นเถิดเศรษฐีนั้นจึงว่ามิได้อับราฮัมบิดาเจ้าข้าแต่ถ้าคนหนึ่งจากหมู่คนตายไปหาเขาจะกลับใจเสียใหม่อับราฮัมจึงตอบเขาว่าถ้าเขาไม่ฟังโมเสสและพวกศาสดาพยากรณ์แม้คนหนึ่งจะเป็นขึ้นมาจากความตายเขาก็จะยังไม่เชื่อ Again, this is a parable. อันนี้เป็นคำอุปมานะครับ It's a story to teach us some lesson. เป็นบทเรียนที่จะเป็นเรื่องราวที่จะสอนเรา And based on this parable, แล้วจากคำอุปมานี้ and I'm thinking, what would Kenneth say to us? ผมก็คิดว่าถ้าเป็นเคนเนตเขาจะพูดอะไรกับเรา I know there's many angles you can look at this parable. ผมรู้ว่ามันมีหลายแง่หลายมุมที่เราจะเรียนรู้จากเรื่องนี้ได้ But I think there's 3 points that I believe Kenneth would say this to us. แต่ผมเชื่อว่าน่าจะมี3ประเด็นที่เคนเนตเขาคงอยากจะพูดกับเรา Number 1, Kenneth would say,
อย่างแรกประเด็นแรกคือ Life ผมบอก is ว่า short. ชีวิตนั้นสั้น Life is short. ชีวิตนั้นสั้น Let's look in James chapter 4. ให้เราดูในหนังสือยากอบบทที่ It says that the life is like a mist. Only you can read it. It's too small, right? That's why you need to bring the Bible to church, not just depend on the slide. 4ยากอบบทที่ James chapter 4, verse 13 to 15. 4 ข้อ 13 Okay. 15 Now listen, you who say, today or tomorrow we will go to this or that city, spend a year there, carry on business, and make money. Why do you not even know what will happen tomorrow? What is your life? You are a mist that appears for a little while and then vanishes. Instead, you ought to say, if it is God's will, we will live and do this or that. ฟังให้ดีนะท่านทั้งหลายที่พูดว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้เราจะเข้าไปในเมืองนี้เมืองนั้นจะอยู่ที่นั่นสักปีหนึ่งและจะค้าขายแล้วได้กำไรแต่ท่านไม่รู้เรื่องของวันพรุ่งนี้ชีวิตของพวกท่านเป็นเหมือนอะไรก็เป็นเหมือนหมอกที่ปรากฏอยู่เพียงชั่วครู่แล้วก็จางไปแต่พวกท่านควรจะพูดว่าถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดเราจะยังมีชีวิตอยู่และจะทำสิ่งนี้หรือสิ่งนั้น Life is short. ชีวิตนั้นสั้น Life is like a mist. ชีวิตนั้นเป็นเหมือนหมอกควัน Just appear and disappear very soon. ปรากฏแค่ช่วงเวลาแป๊บเดียวแล้วก็หายไป Do you know the life expectancy in Thailand, how many years one person live? คุณรู้ไหมครับว่าชีวิตของคนในเมืองไทยเนี่ยมีชีวิตยืนยาวขนาดไหน In Thailand, the male average age is about 71.8 years. อายุเฉลี่ยของผู้ชายไทยเนี่ยประมาณ 71.8 ปี The female is 79.3 years old. ส่วนผู้หญิงนี่ 79.3 ปี Okay, I think it's good to be a woman, right? But live longer than the guys. เพราะว่าอายุยืน Maybe the guys are a bit naughty, drink too much, or do something. ผู้ชายอาจจะแบบโซนแล้วก็ The female take good care of themselves more, the woman. ก็ผู้หญิงจะดูแลตัวเองมากกว่า Like my wife's very healthy, eating food, right? ภรรยาเขากินอาหาร Anything ดูแลสุข tastes ภาพ good, I'll eat it. แต่ว่าถ้าเป็นผมอะไรอร่อยเนี่ยผมกินหมด So the average age is 75.5 years old. และอายุเฉลี่ยของชายไทยก็อยู่ที่ 71.8 ปี It's half, 75.5 years old. เรียนทั้งหมด Average for average male and หมายถึง female. ว่าทั้งผู้ชายผู้หญิงรวมกันเนี่ยอายุเฉลี่ยก็คือประมาณ 75.5 ปี And you know the oldest person alive today in this world. รู้ไหมครับว่าณปัจจุบันวันเนี้ย This one is searched today. คนที่อายุยืน Actually, in July, there's another person older than this, 117 years old, but he passed away last month. แต่ว่าจริงๆแล้วเมื่อเดือนกรกฎาคมเนี่ยมีคนอายุยืนกว่านี้ถึง117 ปีแต่เขาเพิ่งเสียชีวิตเมื่อเดือนที่แล้ว But now, today, the oldest person living on record is 115 years old. แต่ณปัจจุบันคนที่ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ก็คือ115 ปี And I don't know if this is male or female. I would assume it's female. Kind of okay. ผมไม่รู้ว่านี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ว่าน่าจะเป็นผู้หญิง Yeah. It's Japanese, kind of cut. เป็นคนญี่ปุ่นนะครับ ธนากะ ทาเนะทานากะน่าจะ Okay, I did this before. It's not so, oh, there's no color. Oh no. Okay. Anyway, I did this chart. คือผมทำชาร์ตนี้มาก่อน Okay, before we read that, before we go there, let me go back to the other verse first. Let's look in 2 Corinthians 4, 18. เดี๋ยวเราดูใน2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อ 18 ด้วยกัน Kenneth would say life is short. เคนเนตคงจะบอกว่าชีวิตนั้นสั้น So in 2 Corinthians 4:18, this is what he would say to us. แล้วเขาคงจะบอกเราในข้อ So นี้ fix our eyes not on what is seen, but on what is unseen. Since what is seen is temporary, but what is unseen is eternal. เราไม่ได้เอาใจใส่ในสิ่งที่มองเห็นแต่เอาใจใส่ในสิ่งที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งที่มองเห็นนั้นไม่ยั่งยืนแต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นถาวรนิรันดร์ You know, Kenneth again, he'll say, ask me, life is short. เคนเนตคงจะบอกว่าชีวิตนั้นสั้น Kenneth passed away when he was 60 years old. เคนเนตก็เสียชีวิตตอนที่เขาอายุ 60 ปี He's below the average age of 71. เพราะว่าต่ำกว่าอายุไขเฉลี่ยของคนไท Life ย is short. เพราะชีวิตนั้นสั้น Our grandmother
คุณ grandmother, ยาย grandma. คุณยายของเรา Both my father's side and my mother's ทั้ง side. ส่วนทางฝั่งของคุณพ่อกับฝั่งของคุณแม่ Both of them live up to 100 years old. ทั้งคู่เนี่ยอายุเกิน100 ปี Wow, right? Ooh. It's a long life. เป็นชีวิตที่ยืน But you know how we feel? แต่คุณรู้ไหมว่าเรารู้สึกยังไง Life is short. ชีวิตมันสั้น No matter how old you are, ไม่สำคัญว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ life is short. ชีวิตก็ยังสั้น So what do you do now? แล้วเราควรจะทำยังไง Get depressed? ควรจะรู้สึกแบบเก็บกดดัน No. What did the Bible say? พระคัมภีร์ไบเบิลบอกเราว่ายังไง To find out what God's will is for your life. ให้หาดูว่าพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตเราเนี่ยคืออะไร What is God's will? อะไรเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า How can you find God's will? แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าไหนเป็นพระประสงค์ของ Where พระ can เจ้า you find God's will? แล้วจะหาพระประสงค์ของพระเจ้าจาก It's ที่ in ไหน the Bible. ก็คือจากในไบเบิล Because the Bible is the Word of God. เพราะพระคัมภีร์ไบเบิลเป็นพระคำของพระ The เจ้า principle in the Bible, the principle, หลักในพระคัมภีร์ไบเบิล the teaching, คำสอน the commands, หรือว่าคำสั่ง all are God's will. ทุกอย่างเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า And God, I think like a week before, Kenneth got with Chanin. ผมทำให้คิดถึงเมื่อที่ก่อนหน้านั้นที่เคนเนตเขาใช้เวลากับชนิน And Kenneth was telling Chanin, you need to count the cost. ก็เคนเนตบอกชนินบอกว่าคุณต้องคิดราคาให้ดี You have to make sure you are 100% disciple. คุณต้องให้มั่นใจว่าคุณเป็นสาวก100% And I think Kenneth got with Chanin like 3-4 times to make sure he put God first in his life. ผมคิดว่าเคนเนตใช้เวลากับชนินนี้3 ครั้ง 4 ครั้งแล้วก็ให้แน่ใจว่าชนินให้พระเจ้ามาเป็นอันดับ You want to make sure that Chanin, before he get baptized, become a Christian, that Jesus is Lord of his life. เขาอยากให้แน่ใจว่าก่อนที่ชนินจะบัพติศมาเนี่ยชนินให้พระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าในชีวิตของเขา Right? So that's what Kenneth's will is. อันนี้เป็นความปรารถนาของเคนเนต The other thing too, I think Kenneth would say, อีกอย่างที่ผมคิดว่าเคนเนตก็คงจะบอก because life is short, เพราะว่าชีวิตนั้นสั้น you really have to make use of what you have in life here. เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้ชีวิตที่คุณมีอยู่เนี่ยให้เต็มที่ You know, lately Kenneth really enjoy life. ที่ผ่านมาเนี่ยช่วงเร็วๆนี้เคนเนตก็เริ่มใช้ชีวิตอย่างมีความสุข Yeah, he really know how to enjoy life. เขารู้วิธีที่จะมีความสุขได้ยังไง You know, before many years ago, หลายปีที่แล้ว he bought a timeshare in Phuket. เขาก็ซื้อแพ็กเกจที่เป็นไทม์แชร์ที่ภูเก็ต And every year, แล้วก็ทุก I ปี think for the past 20 years or something, I don't know how many years, ไม่รู้ where you go vacation, เวลาที่เขาไปพักผ่อน he would say, Alamanda, Phuket. เขาก็จะบอกว่าไปที่อารามันดาที่ภูเก็ต Songkran festival come, where you go vacation? เวลาสงกรานต์มาถามว่าจะไปพักผ่อนที่ไหน Alamanda, Phuket. อารามันดาภูเก็ต Christmas, where are you going? คริสต์มาสถามว่าจะไปพักผ่อนที่ไหน Alamanda, Phuket. Life is more than Alamanda, Phuket. ก็แต่ชีวิตเรามีอะไรมากกว่าอารามันดาภูเก็ต And you know what? You know, sometimes we follow Jesus. คือบางครั้งเวลาที่เราติดตามที่คริส Yes, it's challenging life. to ใช่ follow อาจจะ Jesus. เป็นความท้าทายในการที่ติดตามที่เยซู But also, I think one of the things that being disciple is to know how to live life to the full. แต่ว่าสิ่งหนึ่งคือในการเป็นสาวกคือเราเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ได้ You ยังไง know, บ้าง it's not only our spiritual life, ไม่ใช่แค่ทางด้านจิตวิญญาณ but our life here. How do we live? แต่ว่าชีวิตที่อยู่บนโลกนี้ I think Kenneth really know how to enjoy เคนเนตเขารู้วิธีว่าจะใช้ชีวิตที่ and มีความสุ how ข to value life. แล้วก็เห็นคุณค่าของชีวิต He value his family. เขาเห็นคุณค่าของครอบครัว Try to make sure he has the marriage goes well. แล้วก็เขาอยากให้ชีวิตการแต่งงานนั้นเป็นไปได้อย่างดี And it's not perfect. You can ask Sherry. ไม่ใช่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบทุกอย่าง There's สามารถ a ถามเช lot อ of รี่ได้ challenge in their marriage. มีการท้าทายหลายอย่างในการแต่งงานของเขา But he put priority in his marriage แต่ life. เขาก็ให้จัดลำดับความสำคัญใน To ชีวิต get counseling. ที่ขอคำแนะนำขอความช่วย And เหลือ to really make the marriage awesome. แล้วก็ทำให้การแต่งงานนั้นยอดเยี่ยม Spiritual family. เป็นครอบครัวที่จิตวิญญาณ
meeting the needs of the family, sending the children to school every day, แล้วก็พบความต้องการของครอบครัวส่งลูกไปโรงเรียนทุกวัน listening to drive time devotional every morning. แล้วก็ฟังการเฝ้าเดี่ยวทุกๆวัน There's an application called Drive Time Devotional by Rick Warren. Drive Time Devotional. ก็จะมีเป็นเทปเสียงนะครับที่พูดถึงว่าขณะขับรถเนี่ยสามารถฟัง devotional นี้ได้ Yeah, it's like having quiet time in the car. แต่ว่ามีเฝ้าเดี่ยวขณะที่อยู่ในรถ So he does that every day with Dominic เขาก็ทำอย่างนี้ทุกวัน and เป็นโดมิ Christopher นิก too, แล้วคริสโต and เฟอร์ growing up and Jonathan. ตอนโตขึ้นคือ On Tuesday night, ในคืน he วัน allocate Tuesday night as a date night with his wife, with Jerry. เขาก็ตั้งให้เป็นวันที่เขาไปเดท And he will go to buy, look at plants and buy plants. เขาไปซื้อต้นไม้ And Saturday he'll go macro. ส่วนวันเสาร์ก็ไปแมคโคร You know, he really enjoy life. เขาก็ใช้ชีวิตอย่างแบบเต็มที่มีความสุข And really and also at the meantime, focus on life beyond. Let me see. Focus life beyond this life. แล้วก็คือมองไปมากกว่าชีวิตแค่ตอนนี้ You know this chart, let me explain to this chart. เดี๋ยวผมอธิบายเกี่ยวกับชาร์ต Each block here is 1 month of your life. แต่ละช่องเนี่ยเป็นเดือนของชีวิตคุณ So each row up to 12 is 12 months, 1 year. คือถ้าเกิดว่าเลข1เลข12ก็คือว่า1ปี And here there's a 30 rows. It's 30 years. แล้วเราจะเห็นว่ามี30แถวก็คือ30ปี And here another 30 rows. The color didn't work up here. ว่าสีอาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ It's another 30 years. And here 90 years. And here about 115 years up to here. ก็มีประมาณ150 So ปี if I look at my life, ถ้าผมดูชีวิตผม I'm 53, 54. So here 30, 60. No, here's 30 years. 40, 50. I'm up to here now. My life is living up to here. ก็ชีวิตผมตอนนี้อยู่ใน This ช่วง is นี้ this up here. So if the average life expectancy is 72, it's around here. ถ้าอายุเฉลี่ย72ปีก็จะอยู่ประมาณ So if on average I will live another less than 20 years left in my life. ถ้าพูดถึงอายุเฉลี่ยผมก็คงเหลืออีกประมาณแค่น้อยกว่า20ปี And if I live more than that, แล้วถ้าผมอายุมากกว่านั้น this is bonus life. ก็ถือว่าเป็นโบนัสละ In any case, ในอย่างไรก็แล้วแต่ I don't think I'll live more than 115 years. ผมคิดว่าผมคงอายุไม่เกิน150ปีอยู่แล้ว Life is half. Life is 115 years. เป็น Oldest man 115 ปี alive. ไม่เกินถึง115 ปี In any case, life is still short. ยังไงก็แล้วแต่ชีวิตก็ยังสั้นอยู่ So where do we focus in our effort in life? แล้วเราควรจะจดจ้องไปที่อะไรในชีวิตของเรา The Bible says, fix your eyes on what is unseen, พระพีบอกว่าให้เรานั้นจดจ้องไปยังสิ่งที่เรามองไม่เห็น which is eternal life. ก็คือชีวิตนิรันดร์ Not fix on something what is seen on this world. ไม่ใช่แค่จดจ้องสิ่งต่างๆบนโลกนี้ The problem in our life, ปัญหาในชีวิตเราก็คือ we live our life here คือเราใช้ชีวิตที่อยู่ตรงนี้ as if this is eternal. เหมือนกับว่านี้มันเป็นชีวิตนิรันด We ร์ invest everything, เราลงทุนกับทุกอย่าง our time, เวลาของเรา our money, หรือว่าเงินทองของเรา every inch of our energy, หรือว่ากำลังงานของเรา we invest in this life. เราลงทุนกับในชีวิตนี้ But this life is short. แต่ชีวิตของเรานั้นสั้น The Bible says we need to look at what is unseen, eternal life. พระพีบอกว่าเราต้องจดจ้องในสิ่งที่เรามองไม่เห็น Amen? Secondly, can never say to us, heaven and hell is real. เคนเนตคงจะบอกเราอย่างที่สองว่าสวรรค์และนรกเนี่ย How เป็น can จริ we ง know it's real? เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นจริง Jesus died on the cross. พระเยซูคริสต์ตายที่ไม้กางเขน On the third day, ใน he วันที่ rose 3 from the dead. พระองค์ฟื้นขึ้นมาจากความตาย And that is the proof และอันนี้เป็นข้อพิสูจน์ that heaven and hell is real. ว่าสวรรค์และนรกนั้นมีจริง And we all have a sense of eternity. แล้วเราแต่ละคนก็มีสัมผัสได้ Jesus ความ is เป็น the นิรันด proof. ร์พระเยซูคริสต์นั้นเป็นข้อพิสูจ By น์ raised from the dead,
จากที่พระองค์ to นั้น tell ฟื้น us about heaven and hell. จากความตายเพื่อที่จะบอกเราเกี่ยวกับสวรรค์นรก So what did Kenneth say? แล้วเคนเนตบอกว่ายังไง Please be faithful. เขาคงบอกว่าช่วยดีเราต้องสัตย์ซื่อ Please don't compromise. อย่าปณีประนอม Please get involved in one another's life. แล้วก็เข้าไปมีส่วนร่วมกับกันและกันในชีวิต It's what we do on earth. It determines our eternal life. สิ่งที่เราทำบนโลกนี้อาจจะเป็นตัวที่ตัดสินชีวิตนิรันดร์ของเรา Let's take our Christian life seriously. แล้วให้เราจริงจังกับชีวิตคริสเตียน Let's promise to each other never to leave God. และให้เราสัญญาต่อกันและกันว่าอย่าให้เราละทิ้งพระเจ้า No matter how challenging Christian life is. ไม่สำคัญว่าชีวิตคริสเตียนจะท้าทายขนาดไหน No matter how challenging your family life is. หรือว่าครอบครัวคุณจะท้าทาย Whether you have a challenging marriage คุณจะมีการท้าทายในชีวิตแต่งงาน or challenging children, หรือว่าลูกๆที่ท้าทาย parenthood or financial challenges, หรือการท้าทายด้านการเงิน or even you struggle with sin. หรือคุณอาจจะต่อสู้ในเรื่องของบาป As long as you don't give up, be humble, there's always a hope. ตราบเท่าที่คุณนั้นไม่ยอมเลิกแล้วก็คุณถ่อมใจก็จะมีความหวัง Let's get involved with each other's life. งั้นให้เราเข้าไปมีส่วนร่วมกับชีวิตกันและกัน Help each other to follow Jesus. แล้วก็ช่วยซึ่งกันและกันในการที่จะติดตามพระเยซู Taking Jesus' word, the Bible, seriously. ให้เรารับคำของพระเยซู Don't take it lightly. อย่ารับแบบเบา Just obey the Bible. ๆให้เชื่อฟังพระคัม Don't ภี do ร์ it your way, อย่าทำในวิธีของคุณ but go to the Bible way. แต่ว่าให้ใช้ Stick to the Bible. ให้ยึดไบเบิล Do ไว้ not compromise. อย่าประนีประนอม It's easy for us to compromise, มันง่ายที่เราจะประนีประนอม but heaven and hell is real. แต่ว่าสวรรค์แล้วก็นร If ก you compromise, ถ้าคุณ we don't want to take the risk of ประนี heaven ประ and นอม hell. เราไม่อยากจะเสี่ยง Let's just obey the Bible. ให้เราเชื่อฟัง Obey Jesus. Amen. เชื่อฟังพระเยซู Amen. You know, and lastly, แล้วก็อย่างสุดท้าย what we can say เด็กจะพูด based on Luke 16. ในหนังสือลูกาบทที่ Please share the good news to everyone. 16 นั้นให้ช่วยแบ่งปันข่าวดีนี้ให้กับทุกๆคน We have the Bible. We have the Old Testament, Abraham. เรามีพระคัมภีร์ไบเบิลในพันธสัญญา We have the New Testament. เรามีพันธสัญญาใหม่ We see Jesus. เราได้เห็นพระเยซู We see Jesus die on the cross, เราเห็นพระเยซูคริสต์ตายที่ไม้กางเขน and on the third day raised from the life แล้วใน again. วันที่ 3 พระองค์นั้นฟื้นขึ้นมาจากความตาย And God promised พระเจ้าสัญญาว่า that if we believe ถ้าเราเชื่อ and repent แล้วก็กลับใจใหม่ and be baptized รับบัพติศมา and be a disciple, be a Christian, แล้วก็เป็นคริสเตียน that God will forgive us of our sin. พระเจ้าจะให้อภัย God promised heaven. สัญญาสวรรค์ให้กับ God promised eternal life for everybody. แล้วก็ชีวิตนิรันดร์ให้กับทุกคน Please go and tell the good news to everyone. นั้นช่วยออกไปแล้วก็บอกข่าวดีนี้ให้กับทุกๆคน Share with your family. บอกกับครอบครัวของคุณ Share with people you love and you care the most. บอกกับคนที่คุณห่วงใยแล้วก็ Your friends, เพื่อน the colleagues, ๆหรือว่าเพื่อนร่ว your มงาน classmates, เพื่อนร่วมเรียน your schoolmates, หรือว่าเพื่อนที่มหาวิทยาลัย Old friends โรงเรียนเพื่อนเก่า new friends, เพื่อนใหม่ even strangers. หรือแม้ทั้งคนแปลกหน้า Everyone needs to go to heaven. ทุกคนก็อยากที่ไปสวรรค์ Even they don't know it, but we have the answer. ถึงแม้เขาอาจจะไม่รู้แต่ว่าเรามีคำตอบ You know, there's a story we went to Malaysia, there's a story in India. This guy was sharing his faith to invite people to church. ตอนที่เราไปที่มาเลเซียก็มีคนเล่าให้ฟังว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่อินเดียเขามีโอกาสที่ประกาศความเชื่อ He was in the subway, เขาอยู่ที่รถไฟใต้ดิน and he was want to share with this guy, เขาอยากจะประกาศกับผู้ชายคนนี้ but this guy was closing his eye, แต่ว่าผู้ชายคนนี้ก็หลับตาอยู่ close his eye. หลับตา But he want to invite that guy to church. แต่ว่าคนนี้อยากจะชวนเข้าไปที่โบสถ์ He's waiting for him to open his eye and invite him to church. เขาก็รอให้ผู้ชายคนนี้ลืมตาเพื่อเขาจะได้คุยแล้วก็ชวน 1 minute, 2 2 minutes ผ่านไป2 นาทีผ่าน 3 ไป minutes, he's still sitting there. He's not sleeping. He knows he's not sleeping, but meditating something. But he's waiting for him to open his eyes to invite him to church. ผู้ชายที่อยากจะชวนคนนี้ไปโบสถ์เนี่ยรู้ว่าคนนี้ไม่ได้หลับแต่ว่าเขาอาจจะทำสมาธิอะไรอยู่เนี่ยแหละ So in split second, he opened his eyes. ก็เสี้ยววินาทีหนึ่งผู้ชายคนนี้ลืมตาขึ้น Hello, my name is
Somebody, Sokoun, I would like to invite you to church. เขาก็บอกว่าผมชื่อสุคนอยากชวนคุณไปที่โบสถ์ And then he came to church. แล้วผู้ชายคนนี้ก็มา He studied the Bible and eventually became a Christian. ได้ศึกษาไบเบิลในที่สุดมาเป็นคริสเตียน And this guy who became Christian was sharing แล้วผู้ชายคนที่มาเป็นคริสเตียนนี้ก็มีโอกาสเล่าให้คนอื่นฟัง that when he was in train, ตอนที่เขาอยู่ที่สถานีรถไฟ he actually was thinking of suicide. เขากำลังคิดว่าเขาจะฆ่าตัวตาย He was thinking of how he's going to die. เขากำลังคิดว่าเขาจะตายอย่างไรขณะที่เขาหลับตาอยู่ And this guy just invite him, split seconds. แล้วก็ในเสี้ยววินาทีนั้นผู้ชายคนนี้ชวนเข้ามา You don't know คุณไม่รู้หรอก what are people going through. ว่าผู้คนเขากำลังผ่าน But one thing we know, แต่สิ่งหนึ่งที่เรา if you are a Christian, ที่เป็นคริสเตีย we น have the answer to their life. เรามีคำตอบที่ช่วย Not only life on earth, ไม่เพียงแค่ชีวิตบนโล living ก a นี้ full life, ที่ดำเนินชีวิตอย่างเต็มที่ like Kenneth, เหมือนกับเคนเนต but also eternal life. แต่ว่าชีวิตนิรันดร์ Everyone needs that, ทุกคนก็ต้องการสิ่งนี้ and we have the answer. แล้วเราก็มีคำตอบ Kenneth would say, please share the good news to everyone. เคนเนตคงจะบอกว่าช่วยประกาศข่าวดีนี้ให้กับทุกๆคน In conclusion, ในการสรุป life is short, ชีวิตมันสั้น so let's make our life count. แล้วก็ให้ใช้ชีวิต We only have one life to live. เรามีชีวิตเดียว Let's make our life count for eternally. มันให้ชีวิตเรานั้นมีคุณค่า Just ที่ on นิรัน earth. ดร์ไม่ใช่แค่บนโลกนี้ Please enjoy whatever God bless you. ก็ให้คุณมีความสุขกับอะไรก็แล้วแต่ที่พระเจ้าอวยพรคุณ Let's take our Christian life seriously because heaven and hell is real. ให้เราจริงจังกับชีวิตคริสเตียนเพราะว่าสวรรค์และก็นรกนั้น And เป็นเรื่องจริ Jesus ง proved that by his resurrection. ที่เยซูคริสต์พิสูจน์แล้วโดยการฟื้นคืนพระชนม์ And for us as Christians, let us share our faith. และสำหรับเราที่เป็นคริสเตียนให้เราประกาศ Let's help someone to become Christian, ให้เราช่วยคนอื่นให้มาเป็นคริสเตียน like Kenneth helped Channing to become Christian. เหมือนที่เคนเนตช่วยชนินที่มาเป็นคริสเตี And ยน for those who are visiting, และสำหรับเพื่อนๆที่มาเยี่ยมที่โบสถ์ในวันนี้ you understand why we invite you to church. ก็คุณอาจจะเริ่มเข้าใจว่าทำไมเราถึงอยากชวน You understand why we want to study the Bible with you. หรือว่าทำไมเราถึงอยากศึกษาไบ We เบิล want to give you the best thing in life. เราอยากจะให้สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต A full life on earth ทั้งชีวิตที่เต็มเปี่ยมบนโลกนี้ and also eternal life. แล้วก็ชีวิตตลอดนิรันดร์ That's what Jesus is offering all of us. นี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์นั้นอยากจะมอบให้กับพวก And เรา that's what Jesus, and that's what Kenneth would say to us today. แล้วก็นั่นคงเป็นสิ่งที่เคนเนตอยากจะพูดกับเราในวันนี้ Amen.